ำโอกลับมาแล้วมันก็นอนไม่พอ อืม And ก็ it's มันเพลียมเหนื่อย romantic. แล้วก็ทำงานกับพม่า Honey, I feel a little คน weird. เคยติดคุกอ่ะ Yeah. Things are looking kind of เขา strange. ก็ดีขึ้นดูเขาให้เราดีขึ้นเหมือน ไป กัน ทำขับรถไปทำขายของ Let's go back home before it gets worse. Oh, ที่ฉันถึงบอกเธอเราก็ต้องทำหน้าที่เราพ่อแม่ช่วยจ่ายค่าบ้านเราก็ไปทำความ